หลังเที่ยงวันนี้นะฮะจะมีฝนตกนะฮะทั้งกรุงเทพภาคกลางแล้วก็อีสานตอนล่างส่วนหลังวันลอยกระทงนั้นอากาศจะเริ่มหนาวเย็นก็คือตั้งแต่วันศุกร์นี้เป็นต้นไปเตรียมรับมือกันและกันกับเรื่องของสภาพอากาศนะครับเรามาดูที่เรื่องของพายุฝนกับลูกเห็บกันก่อนคุณผู้ชมโอ้โหถล่มไปที่พื้นที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาทำให้ต้นไม้แล้วก็เสาไฟหักโค่นรวมทั้งหลายพื้นที่ก็มีผลกระทบด้วยนะครับไปเริ่มดูกันก่อนนะฮะมีต้นไม้ขนาดใหญ่คุณผู้ชมอย่างที่เห็นนะหักโค่นเสาไฟก็ล้มขวางถนนอยู่บางจุดเนี่ยก็มีป้ายโฆษณาปลิวไปทับรถยนต์ด้วยนะส่วนบ้านเรือนของประชาชนก็มีทั้งหลังคาปลิวหายไปกับแรงลมนะฮะทะลุเป็นรูเพราะว่าลูกเห็บตกใส่ก็มีเสียหายไปกว่า 1,000 หลังคาเรือนเนี่ยฮะนักข่าวเราไปเจอก็โหสภาพบ้านเป็นรูขนาดนี้เลยนะครับนะฮะเหตุเกิดช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้เองนะฮะพื้นที่ที่มีผลกระทบเสียหายก็คือที่ตำบลน้ำแวนแล้วก็ตำบลเชียงบานของอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาหลังพายุสงบเนี่ยก็มีหน่วยงานราชการในจังหวัดนะฮะลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเบื้องต้นยังไม่ได้มีรายงานใครบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะนี่คุณผู้ชมก็ส่งไลน์มานะบอกว่าเพชรบูรณ์เนี่ยฝนตกทุกวันเลยแต่ว่าวันนี้เริ่มจะเย็นๆหน่อยๆแล้วคือเพชรบูรณ์เองก็โดนพายุพัดถล่มเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะ3หมู่บ้านในตำบลวังโป่งค่ะความเสียหายเนี่ยลักษณะเดียวกันเลยก็คือต้นไม้หักโค่นล้มใส่บ้านแรงลมพัดหลังคาปลิวแตกหักเสียหายโดยตรวจสอบหลังพายุสงบนะคะมีบ้านเรือนประชาชนเสียหายเนี่ย38หลังคาเรือนด้วยกันเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยการเข้าเคลียร์พื้นที่ทั้งย้ายเสาไฟฟ้าที่หักโค่นขวางถนนเข้าตัดต้นไม้ที่ล้มทับบ้านเรือนประชาชนส่วนเรื่องการช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายเนี่ยก็ต้องรอพิจารณาตามระเบียบของทางราชการต่อไปค่ะครับคราวนี้มาลงใต้กันหน่อยนะฮะไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็เกิดฝนตกหนักแล้วก็น้ำป่าไหลหลากที่ตำบลตลิ่งชันอำเภอท่าสาราแล้วก็พัดเอารถกระบะนี่แหละคุณผู้ชมดูสินี่ฮะหงายท้องแบบนี้เป็นรถของนายประพันธ์ช่วยนาเขตอายุ64ปีเขาขับไปกับเพื่อนก็คือเป็นกับน้องชายนะฮะคือนายประนองช่วยนาเขตอายุ60ปีตกลงไปในคลองคุณผู้ชมอยู่ที่หมู่9กู้ภัยก็เร่งช่วยเหลือนะฮะไปพบรถกระบะถูกกระแสน้ำพัดไปติดโขดหินอยู่ลักษณะหงายท้องล้อชี้ฟ้าแบบนี้แต่ก็ไม่พบใครในรถแล้วนะครับก็เลยแยกย้ายกันค้นหากระทั่งไปพบนายระนองถูกกระแสน้ำพัดไปติดอยู่กับต้นไม้บาดเจ็บศีรษะแต่ก็ต้องพันศีรษะแบบนี้สามารถช่วยขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยนะครับนายประพันธ์พี่เนี่ยคนพี่เป็นคนขับนะฮะแล้วก็น้องชายคือน้องชายเจอแต่พี่เนี่ยที่เป็นคนขับยังหาตัวไม่เจอก็เลยยุติการค้นหาไปก่อนในช่วงค่ำที่ผ่านมาของเมื่อวานคาดว่าอาจจะจมน้ำไปกับกระแสน้ำถูกน้ำซัดหายไปก็ตอนนี้เดี๋ยวเช้ามาวันนี้จะมีการค้นหากันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศเรื่องของฝนฟ้าที่ตกลงมาผู้ชมก็ส่งไลน์มาบอกว่านี่หลังสวนชุมพรอากาศดีก็ตื่นมาชมข่าวเช้ากับเรา2คนด้วยนะครับคุณผู้ชมท่านนึงบอกเย็นอะไรร้อนตับจะแตกอยู่แล้วตอนนี้วันศุกร์ชีวิตเราต้องมีความหวังค่ะทุกวันนี้ดิฉันก็ยังคงหยิบเสื้อกันหนาวรอไว้ออกมาจับลูกๆหวังว่าสัปดาห์หน้าหลังลอยกระทงเนาะเราจะได้ใส่เสื้อกันหนาวกันนะคะ